กูว่ามันนอนแล้วสบายดีสวัสดีนะครับวันนี้เรามาพบกันในเกมอะไรก็ไม่รู้ซอฟต์แวร์หรือเกมวิ่งรถไฟในภาษาไทยนะนี่เป็นเกมที่สนุกมากบอกตรงเลยเราบอกตรงเลยว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากนะเราชอบนะสนุกมากเกมนี้นะเนี่ยเดี๋ยวต้องรอโหลดแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อนมาเสียงเพลงมาแล้วแสดงว่ามันมาแล้วรอหน่อยนะเครื่องแหลกอยู่เดี๋ยวไปเสียงหน่อยแล้วกันพร้อมเลยมาแล้ววิ่งไปบนรางรถไฟกันเถอะเอ้ยจ๋อดูนะเกมนี้สนุกก็ไม่มีอะไรทำก็เลยแบบอยากเล่นแล้วอยากแชร์ต่อเดี๋ยวจะดูกันว่าเราจะถึง200หรือเปล่าเราจะถึง300หรือเปล่าถ้าเราถึง300ให้เราเก็บคำว่า stop ในภาษาไทยแปลว่าหยุดดูสิเราต้องถึง300ให้ได้ถ้าเราถึง300ทุกคนต้องนำไลค์แล้วนะไปเลยนี่เราชอบใช้ปากถ้าชนไปนี่ตายเดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่าเราจะถึง300ทุกแต้มอุ้ยเมื่อกี้กดผิดเท่าไหร่แล้วเนี่ย164จะ200แล้วไม่เชื่อจริงจะ200แล้วกูจะชนสต็อป200แล้วเราจะถึง300หรือเปล่ายังไงเราก็ต้องถึง300ถึงไหมใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้ว300โอ้ให้พี่สูงขนาดนั้นเราจะถึงหรือเปล่าเราจะเนี่ย300แต่เราถึงแล้วถึงเรียบร้อยเอาใหม่ไปนะครับเอาใหม่เราล็อกอินไดโนดีกว่านะเดี๋ยวดูก่อนล็อกอินไดโนจะได้อะไรนะเราได้ตังค์ลากส่วนเส้นลากส่วนของล็อกโหลดดิ้งแป๊บนึงขอยาว6 เซนติเมตรเราลืมไม่ได้แล้วล่ะอดกดผิดไม่เป็นไรขนาด40 องศาไปทักทีเคเลยเราจะต้องรอบนี้เราต้องถึงให้ถึง350ให้ได้เราต้องถึงคำว่าต๊อปเราก็ถึงได้คำว่าต๊อปเสร็จต๊อปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะดูกันว่าได้อะไรได้กล่องเราได้กล่องเราต้องโหลดให้ถึงเราต้องถึง310เกือบแล้วเราต้องเล่นท่อหน่อยเราจะได้ชนะเราต้องชนะสักคนตายเราตาย เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
หรือดีกว่าเราจะแบ่งดับเบิลอัพงั้นเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ไปก็ละเนี่ย EP แรกเอง เดี๋ยว EP 2 มาเมื่อไหร่ เราได้เจอกันแน่ เย้